สวัสดีครับนี่คือรายการออกคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเราพบกันประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออกคัสสตอรี่นำเสนอเป็น EP ที่77รีสอร์ททุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่ว่ามันมีเหตุผลของมันและในบางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลาเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เราจะไม่ได้เจอกับน้องก้อยอีกแล้วนะครับเพราะว่าการมาผจญภัยครั้งนี้เธอได้พบกับเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วล่ะและก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วด้วยแต่ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความบังเอิญหรืออะไรก็ช่างแต่สุดท้ายผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของคนทั้งสองคนมากกว่านะและเรื่องราวมันก็เริ่มต้นตรงที่ว่าตลอด3 เดือนที่ผ่านมาเราทำงานกันทุกวันเลยครับแทบจะไม่ได้หยุดกันเลยจนมีคนล้มป่วยไปหลายคนละพิมพ์ก้อยและก็แอนก็เลยนำพาเรื่องมาปรึกษาผมว่าเราควรจะหยุดพักกันสัก2 อาทิตย์ดีไหมคือพิมพ์ได้บัตรส่วนลดห้องสวีทเลยที่รีสอร์ทเปิดใหม่เธอได้มาจากเพื่อนของเธอที่เป็นหุ้นส่วนของรีสอร์ทนี้ซึ่งรีสอร์ทนี้อยู่ริมทะเลติดหาดเลยซึ่งจะถือว่าเป็นหาดลับก็ได้นะพอเอาเรื่องหยุดพักของบริษัทไปคุยกับพี่วิรัตบิ๊กบอสของเราพี่เขาก็เห็นด้วยนะแล้วก็เลยคิดว่าตั้งแต่เราเปิดบริษัทมาเนี่ยเรายังไม่เคยเลยที่จะพาพนักงานไปเที่ยวรวมกันทั้งหมดถ้าจะหยุดพักเราก็ควรจะไปกันทั้งหมดเลยนะเป็นที่น่าแปลกก็คือว่าตอนที่น้องก้อยล่ารายชื่อทุกคนอยากไปกันหมดเลยพิมพ์เธอก็เลยได้ไอเดียโทรไปหาเพื่อนเธอที่เป็นหุ้นส่วนรีสอร์ทนั่นแหละที่ให้บัตรมานั่นแหละขอจองที่พักยังไม่พอยังขอส่วนลดพิเศษไปด้วยอีกเลยคือที่เนี่ยมีห้องพักแค่25 ห้องเองซึ่งในตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมห้องมันมีน้อยจังคือที่เราจองไว้เนี่ยมันเกือบจะทั้งรีสอร์ทเลยก็ว่าได้นะแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือว่ามีแขกพิเศษไปด้วยแขกพิเศษนั่นก็คืออาจารย์ครับไอ้เจ้าก้อยตัวดีมันดันคิดกิจกรรมขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังการบรรยายเรื่องความเชื่อกับความงมงายจุดไหนที่ต่างกันโดยให้อาจารย์มาเป็นผู้บรรยายขนาดบรรยายให้ผีฟังผียังหลับเลยไปฟังได้นะครับใน EP ที่59รอคอยใครที่เคยฟังแล้วก็คงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าอาจารย์บรรยายมิตายกันในห้องประชุมเหรอครับเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็อยากให้อาจารย์ไปเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เป็นลูกศิษย์อาจารย์กันมาเนี่ยผมกับอาจารย์ไม่เคยได้ไปเที่ยวแบบว่าพักผ่อนกันจริงๆสักทีแล้วก็มาถึงวันที่เราต้องเดินทางกันนะครับคือสรุปแล้วเนี่ยเราไปรวมกันหมดเลยทั้งผมด้วยเนี่ยคือ24 คนโดยเราหารถตู้ไปกันนะครับเราก็หาไปประมาณสัก3 คันพี่วิรัตดันนึกสนุกด้วยก็เลยขึ้นรถตู้ไปกับพวกเด็กๆด้วยเลยสรุปว่าพี่นัทขับรถเบอร์ 1น้องเอขับรถเบอร์ 2น้องชาขับรถเบอร์ 3ซึ่งทั้ง2 คันหลังเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเส้นทางไปรีสอร์ทนี้เลยเนื่องจากว่าอาจจะเป็นรีสอร์ทที่เปิดใหม่ก็ได้นะครับและมันเป็นที่ในหาดลับด้วยเขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจแต่มีคนหนึ่งใช่ไหมครับที่คุณรู้ว่าใครเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปทุกใช่แล้วครับพี่นัทคนเก่งของผมนั่นเองและที่แปลกก็คือว่าพี่นัทขับรถเบอร์ 1ด้วยซึ่งผมนั่งไปกับอาจารย์แล้วคนที่มานั่งคันเนี่ยก็รู้ว่าแล้วแต่รู้จักอาจารย์และก็เคยผ่านการประจนผีกับอาจารย์กันมาทั้งนั้นพร้อมกับผมด้วยนะครับโดยรถคันนี้มีผมกับอาจารย์มีพี่วิรัตแล้วก็3 สาวพิมพ์ก้อยแอน2 หนุ่มสุดฮอตวงเล็บมันคิดไปเองชิโนกับเสียกลายเป็นว่ารถคันผมเนี่ยรวมตัวตึงเอาไว้หมดเลยแล้วการชนกันของตัวตึงมันก็เริ่มต้นที่เจ้าก้อยคือผมเห็นก้อยมันยุกยิกอยู่กับอีก2 สาวก็คือพิมพ์กับแอนได้สักพักหนึ่งแล้วอยู่ๆก้อยก็ถามพี่นัทว่าพี่นัทไปถูกแน่นะพี่นัทหันกลับมาตอบอย่างไวเลยแน่สิแค่หัวหินพี่รู้จักหมดหลับตายังไปถูกเลยจากนั้นพี่นัทก็ยิงคำถามเพื่อแสดงภูมิของตนว่าถนนสายไหนล่ะที่นักร้องลูกทุ่งเป็นคนสร้างทุกคนต่างงงคืองงกันไปหมดเลยขณะอาจารย์ค่อยๆหันมาถามผมว่ารู้ไหมผมไม่ได้สายหน้าว่าผมไม่รู้แล้วพี่นัทก็พูดขึ้นว่าทำไมรู้ก็เฉลยเลยแล้วกันถนนที่นักร้องลูกทุ่งเป็นคนสร้างก็คือถนนเอกชัยเพราะว่าเอกชัยศรีวิชัยเป็นคนสร้างไงล่ะเขาก็ต้องตั้งชื่อถนนตามเขาสิทุกคนงงยิ่งกว่าตอนแรกที่ยินคำถามซะอีกแต่พี่วิรัตกับอาจารย์นั่งหัวล้อกันพุงกระเพื่อมทั้งคู่เลยเจ้าทนเสียหน้าไม่ได้ที่มีคนเล่นมุกเก่งกว่าก็เลยเอาบ้างงั้นพี่นัทครับถนนอะไรที่พอขับไปแล้วตายทุกรายอันนี้ยิ่งงงและก็เครียดกันไปเลยเหมือนเดิมครับอาจารย์ค่อยๆหันมาถามผมว่ารู้ไหมเหมือนอยากจะโชว์พาวกับเขาด้วยแล้วเจ้าก็เสียงลั่นขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจเลยว่าเฉลย
ถนนที่มีคนขับลงไปแล้วตายทุกรายคือถนนแจ้งวัฒนะแล้วทุกคนก็พร้อมใจกันพูดขึ้นว่านั่นมันถนนแจ้งวัฒนะฮากันทั้งคันเลยครับทีนี้เสียงลั่นไปหมดเลยเราเข้าสาระกันดีกว่าแล้วเราก็เดินทางมาใกล้ถึงที่หมายแล้วคือเราเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปที่ซอยเล็กๆที่แยกออกมาจากถนนสายหลักและก็ดูเหมือนกับว่าพี่นัทจะเชี่ยวชาญผมก็เลยสบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วเพราะเราไม่ได้มาคันเดียวยังมีอีก2คันที่ตามมาแบบติดๆเลยแต่พอเราเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นถนนดีนะครับมันลาดยางไปตลอดทางเลยเราขับมาได้สักพักก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็เลี้ยวอีกครั้งหนึ่งทีนี้กลายเป็นถนนปูนแต่ก็ยังเป็นถนนดีนะครับแต่แค่มันแคบไปหน่อยเท่านั้นเองแต่มันก็วิ่งสะดวกนะครับและเหมือนกับว่าเรากำลังวิ่งตรงเข้าไปหาภูเขาซึ่งด้านหลังมันน่าจะเป็นทะเลแน่ๆในตอนที่ทุกคนหลับกันหมดซึ่งผมไม่หลับนะครับเพราะว่าในระหว่างทางพี่นัทอาจจะหลงทางก็ได้และในจังหวะนั้นอันนี้ผมเห็นด้วยตาเนื้อนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองเสี้ยววินาทีที่ผมเห็นนั่นมันมาจากหน้าต่างด้านขวาคืออย่างนี้ครับคือมันมีเกวียนขอย้ำนะครับว่ามันคือเกวียนสมัยโบราณจริงๆเพราะว่ามีผู้ชาย2คนเดินจูงวัวตัวสีขาวๆเดินสวนทางมาสภาพของชายทั้ง2คนไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงสีดำสนิทเลยผมจำได้แค่นั้นแต่สิ่งที่ผมจำได้แม่นก็คือว่าบนเกวียนนั้นมันมีศพคนที่ตายกองกันอยู่เต็มเกวียนเลยที่ผมว่าเป็นศพก็เพราะว่าคนเหล่านั้นที่บรรทุกมามันบรรทุกมาเยอะมากทำให้เขาต้องนอนทับกันไปทับกันมาคือมันทับปะปนกันไปหมดทั้งชายแล้วก็หญิงสภาพของศพนั่นคือมันมีแผลผุพองทั้งน้ำเหลืองน้ำหนองที่เปื้อนอยู่เต็มตัวถึงขนาดที่ว่ามันหยดลงพื้นลากเป็นทางยาวตามเส้นทางที่เกวียนนั้นได้เคยผ่านมาคือว่ามันไม่มีภาพเข้ามาในหัวนะครับผมก็เลยในตอนนั้นผมจำได้แวบสุดท้ายที่เห็นก็คือว่าอยู่ๆก็มีศพของหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นนั่งแล้วก็มองมาที่รถของเราวิ่งผ่านไปทั้ง3คันเลยผิวของเธอนั้นเป็นสีม่วงคล้ำแบบช้ำเลือดช้ำหนองตามตัวมีแต่ตุ่มแผลผุพองแตกออกมาแล้วมันก็มีทั้งเลือดแล้วก็น้ำหนองไหลออกมาเป็นทางที่มันฉับเยิ้มไปทั้งใบหน้าและก็ลำตัวผมบอกเลยว่าแวบนั้นที่เห็นทำเอาผมวูบไปทั้งตัวเลยแล้วพี่นัทก็เลี้ยวขวาแบบว่าลงเนินและสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือถนนเล็กๆที่เป็นถนนปูนนะครับผมมุ่งหน้าตรงดิ่งไปที่ชายหาดเลยและที่ด้านขวาผมก็เห็นรีสอร์ทที่พักของเราเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ก็คือไทยผสมยุโรปสร้างด้วยไม้นะครับมีลักษณะเป็นอาคาร2ชั้นเปิดโล่งใต้ถุนแบบยกสูงเลยและบริเวณใต้ถุนก็เทเป็นคอนกรีตหมดเลยหลังคานะครับเป็นหลังคาทรงปัญญามุงด้วยกระเบื้องว่าวแบบสี่เหลี่ยมเพดานยกสูงมีบานเกล็ดระบายความร้อนเป็นอาคารเดี่ยวๆโดดๆเลยแต่เป็นอาคารหลังใหญ่มากๆมีห้องนอนแบบว่าเยอะจริงๆผมสังเกตได้จากหน้าต่างของห้องนอนที่ทำเป็นบานเกล็ดแบบโบราณเลยที่สามารถจะดันตรงบานเกล็ดให้ออกไปได้ให้ลมเข้านะครับผมแล้วพวกเราในรถตื่นขึ้นมาพร้อมๆกันเลยด้วยความดีใจที่ว่าพี่นัทมาถูกด้วยคือที่นั่นมันอลังมากนะครับเพราะว่าแม้แต่ประตูหน้ายังทำเป็นซุ้มประตูแบบปูนปั้นขนาดใหญ่เลยและทางเข้า2ข้างทางมันมีแต่ต้นไม้ไทยๆซึ่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วทั้งบริเวณเลยคณะของเราจอดรถตรงที่หน้าตึกเลยแล้วเราก็ลงมารวมตัวกันที่หน้าบันไดทางเข้าของอาคารด้วยความตะลึงในความงามของรีสอร์ทแห่งนี้และที่ช็อกกันไปตามๆกันนะครับคือพนักงานต้อนรับนี่แหละครับเธอแต่งกายย้อนยุคนะครับอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับว่าเธอใส่ชุดอะไรเพื่อความเข้าใจในเนื้อเรื่องนะครับคือพนักงานต้อนรับ3คนแต่งกายแบบในสมัยรัชกาลที่5กันเลยคือเธอยังคงนุ่งโจงกระเบนอยู่สวมเสื้อแบบตะวันตกที่แขนยาวๆต้นแขนพองแบบหมูแฮมปกคอตั้งมีพับแพรหรือสบายก็ไม่แน่ใจนะครับพาดเฉียงทับตัวเสื้ออีกทีหนึ่งไว้ผมยาวแค่เสมอต้นคอสวมถุงน่องสีขาวใส่รองเท้าหุ้มส้นแล้วก็ยกสูงขึ้นมานิดหน่อยซึ่งมันเหมือนกับรองเท้าส้นสูงของหญิงในสมัยนี้นั่นแหละเธอทั้ง3คนยังดูอายุไม่มากเท่าไหร่นะครับและพวกเธอก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยซึ่งทำให้หน้าเธอมันดูซีดในซีดแต่สิ่งที่น่าก
กลัวมากกว่าหน้าซีดก็คือว่าคนงานในรีสอร์ทผู้ชายทุกคนตัวสูงใหญ่แบบคนโบราณเลยผิวนั้นสีดำสนิทเลยและดันนุ่งโจงสีดำมีผ้าขาวม้าพาดบ่ากันอยู่ทุกคนส่วนหญิงที่เป็นแม่บ้านหรือพนักงานอื่นๆก็ตามก็จะนุ่งโจงสีเขียวเข้มเลยหรือว่าสีเขียวขี้ม้านั่นแหละครับซึ่งเป็นสีเดียวกับที่หญิงพวกนั้นเหน็บชายพกนั่นเองคือตอนนั้นทุกคนมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องของการขนกระเป๋าเอากุญแจห้องหิวข้าวเพลิดเพลินกับบรรยากาศกลิ่นดอกไม้หอมนานาพันธุ์จนแทบไม่มีใครสังเกตความผิดปกติอย่างที่ผมเห็นเลยก็มีแต่ฝนนะครับผมที่มีผู้จัดการกองนั่นแหละพูดขึ้นมาตอนที่เดินผ่านผมไปว่าถ้าได้ทำงานที่นี่นะถ้าต้องแต่งตัวแบบนี้นะฉันไม่ทำหรอกไม่ทำเลยแหละส่วนพิมพ์เธอกำลังโทรศัพท์หาเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนของเธอนั่นแหละครับในรีสอร์ทแห่งนี้แต่ว่าสัญญาณมันมีแค่ขีดเดียวมันก็ติดดับเธอก็เลยโทรไม่ได้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เป็นพนักงานทั้ง3ผมขอเรียกเธอตามลำดับว่าอย่างนี้นะครับว่าน้องกอน้องขอแล้วก็น้องขอนะครับคือจะได้ไม่งงกันทั้ง3คนเดินออกมาน้องขอกับน้องขอดูแลเรื่อง Welcome Drink กับคณะของเราด้วยน้ำอัญชันผสมมะนาวส่วนน้องกอเดินตรงเข้ามาแล้วก็มาคุยกับพิมพ์ว่าให้คณะของเราเลือกพักห้องพักกันตามสบายเพราะที่นี่มีทั้งหมด25ห้องสวีท4ห้องแต่ว่ามี2ห้องที่กำลังทำอ่างอยู่ไม่สามารถให้บริการได้อันนี้น้องกอพนักงานต้อนรับบอกว่าพิจารณาการจากเจ้าของนะครับจะอยู่กันกี่คืนก็ได้เรื่องอาหารทั้ง3มื้อทางโรงแรมจะรับเป็นผู้ดูแลให้เองตลอดเวลาที่พักอยู่ที่นี่ฟรีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มสิ่งที่ทำให้พิมพ์หน้ามืดตามัวเข้าไปอีกก็คือว่าทางโรงแรมไม่คิดค่าเข้าพักหรือว่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนั่นหมายความว่าทริปเนี้ยเที่ยวฟรีตลอดเวย์ครับผมพิมพ์เธอรีบมาที่เคาน์เตอร์เลยตรงหน้าฟอนต์จัดการจัดสรรห้องพักให้ทุกคนโดยแบบเท่าเทียมกันคือเธอกับพี่วิรัตอยู่ห้องสวีทในคนละห้องเลยและเมื่อขนกระเป๋าเข้าเก็บที่ในห้องกันแล้วผมรู้สึกเลยว่าความเงียบสงบมันกลับมายังรีสอร์ทแห่งนี้แล้วและผมก็ยังคิดอีกว่าทุกคนคงจะได้พักผ่อนกันจริงๆละทีเนี้ยแต่สำหรับผมแล้วผมต้องลงมาจากห้องพักแล้วก็มาเพื่อตามหาชายวัยรุ่นอายุใกล้จะแซยิดกันแล้วอีกปี2ปีเองที่ยังคงทำไฮไลท์ผมสีดอกเหลาทั้งหัวเลยคือผมไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วก็ตอนไหนอีกด้วยนะชีวิตผมเวลานั้นมันประมาณสักบ่าย 2:20ไปละผมเห็นชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมชายหาดชิลมากผมรีบวิ่งเข้าไปหาก่อนที่ชายวัยรุ่นแซยิดคนนั้นจะเป็นลมไปเสียก่อนและผมก็อดพูดกับอาจารย์ไม่ได้ว่านี่มันบ่าย 2แดดเปรี้ยงเดี๋ยวก็เป็นลมแล้วครับอาจารย์หันหน้ามาทำหน้านิ่งแล้วก็ตอบผมว่าก็มาทะเลก็ต้องมาเดินเล่นชายหาดสิผมมารีบตอบกลับไปอย่างไวแล้วว่ารู้แล้วครับว่าเนี่ยทะเลแต่เอาไว้สัก 4-5 โมงเย็นได้ไหมอาจารย์ทำหน้าแปลกๆนะแล้วพูดว่าเป็นห่วงเหรอผมยอมรับเลยว่าผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะคือลองจากคนที่ผมรักและเคารพสูงสุดก็คือพ่อกับแม่ก็คืออาจารย์นั่นแหละอาจารย์ถึงกับอึ้งแล้วก็พูดว่ามึนหัวหรือเปล่าหายใจไม่เต็มปอดรู้สึกอึดอัดใช่ไหมแบบหายใจไม่ทั่วท้องใช่หรือเปล่าคือว่าพออาจารย์ถามหรือว่าอาจารย์ทักขึ้นมาผมก็รู้สึกมีอาการอย่างที่อาจารย์พูดขึ้นมาเลยอาจารย์คงเห็นผมยืนอยู่ประมาณสัก10 วิก็เลยบอกว่างั้นขึ้นไปเอนหลังข้างบนกันดีกว่าในขณะที่ผมอยู่ในห้องพักผมนวดขาให้อาจารย์อยู่บนเตียงแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็บอกว่าเข้ามาใกล้ๆสิแล้วก็เอามือขวาวางลงที่หัวของผมในเวทีนั้นนะครับผมเห็นเส้นสีทองบนฝ่ามือของอาจารย์เป็นอักษรภาษาสันสกฤตแวบหนึ่งก่อนที่จะวางลงบนหัวผมจำได้เลยว่าตอนนั้นก่อนที่ผมจะหลับไปผมยังได้ยินเสียงเจ้าก้อยสั่งการพี่พศกับพี่โน้ตอะไรพวกเนี้ยที่จะจัดปาร์ตี้คืนนี้ที่ข้างล่างดังลั่นมาถึงข้างบนเลยแล้วผมก็ว่าฝันไปนะแต่ว่ามันไม่ใช่ฝันนะครับเพราะว่าผมลืมตาขึ้นมาเพราะเสียงกรี๊ดของหญิงสาวคนหนึ่งเสียงกรี๊ดของเธอดังมาจากห้องด้านในสุดซึ่งเป็นห้องสวีทที่พี่วิรัตกับพิมพ์พักอยู่นั่นเองและสิ่งที่ผมเห็นเป็นอย่างแรกก็คือว่าความมืดเหมือนอย่างกับว่ากลายเป็นตอนกลางคืนดึกๆแล้วล่ะผมบอกกับตัวเองว่าผมน่าจะเผลอหลับไปตอนบ่าย 2นี่นาแล้วทำไมตอนผมตื่นมามันกลายเป็นกลางคืนไปได้ผมรีบวิ่งออกจากห้องโดยผมลืมไปว่าอาจารย์ผมหายไปไหนแล้วแต่พอเปิดประตูออกมาอันนี้หนักกว่าอีกเพราะว่าเมื่อออกจากห้องมันจะเป็นระเบียงทางเดินที่สามารถเห็นโถงโล่งๆ
ด้านล่างหน้าฝนต้อนรับแต่ตอนนั้นมันมีแต่หมอกที่ลอยต่ำๆติดพื้นและผมก็ยังไม่ทันที่จะสังเกตอะไรเลยเสียงกรีดก็ร้องดังขึ้นอีกครั้งทำให้ผมต้องรีบวิ่งไปเลยครับวิ่งไปตามเสียงร้องที่ดังอยู่ที่ห้องสุดปลายทางเดินพอผมไปถึงหน้าห้องของพิมพ์ผมได้เห็นแบบจะเลยว่ามีชายอยู่ในชุดราชประแตนนุ่งโจงสีน้ำเงินสวมถุงน่องรองเท้าในมือถือไม้เท้าหัวกลมยืนอยู่หน้าห้องในความมืดผมมองแบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมืดมากแต่ชายคนนั้นหันหน้ามาหาผมเหมือนกับว่าจ้องหน้าผมอยู่นิ่งๆก่อนที่จะหายตัวไปแล้วพิมพ์ก็ร้องกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งผมรีบพุ่งเข้าไปในห้องเลยแล้วสิ่งที่ผมได้เห็นเบื้องหน้าผมก็คือว่าพิมพ์เธอยืนอยู่บนเก้าอี้เล็กๆหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเธอร้องไห้และก็ดูเหมือนกับว่าเธอหวาดกลัวสุดชีวิตในทันทีที่ผมเห็นเธอก็ดีใจแล้วชี้อะไรบางอย่างที่มันอยู่ใต้โต๊ะหัวเตียงที่มีโคมไฟตั้งอยู่และในวินาทีนั้นไฟก็สว่างขึ้นมันสว่างไปทั้งห้องและนั่นก็ทำให้ผมได้เห็นว่าสิ่งที่พิมพ์ชี้มานั้นมันก็คือแมลงสาบตัวเล็ก3ตัวเท่านั้นเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เธอกลัวแบบสุดชีวิตผมถอนหายใจสั้นๆนิดนึงก่อนที่จะเดินออกมาเพื่อจะไปเรียกแม่บ้านมาจัดการกับแมลงสาบแต่แล้วพอผมเปิดประตูออกมาเห็นแสงไฟสว่างไปทั่วทั้งตึกเลยแล้วหญิงแม่บ้านเธอก็มาในชุดนุ่งโจงสีเขียวแบบเหน็บชายพกกันมาเลยเดินเข้ามาผ่านผมด้วยความนอบน้อมแต่สายตานะครับสายตาเธอมันสื่อว่าผมหายไปไหนมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอคือว่าตอนนั้นนะครับมันแค่5:30หน่อยๆเองแต่ว่าที่เนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามืดนอกจากจะมืดเร็วผิดปกติแล้วมันยังมืดมากอีกด้วยแล้วมันก็มีเหตุการณ์ไฟดับเกิดขึ้นซึ่งเนี่ยเกิดไฟดับบ่อยมากมันไม่ใช่เรื่องแปลกคือตอนที่ผมลงมาข้างล่างผมเห็นคณะของเราอยู่กันครบเลยแล้วก็มุงอยู่ที่ชายคนหนึ่งเขาก็คือพี่พจน์ช่างไฟนะครับผมพี่เขาอาสาไปดูตู้ไฟหรือว่าแผงไฟให้ที่ห้องใต้ดินผมเห็นพี่เขาผมบอกเลยเห็นพี่เขาทั้งตกใจแล้วก็คือช็อกเสียขวัญแบบกลัวมากๆตาลอยพูดจาไม่รู้เรื่องจนอาจารย์ต้องเอาน้ำมนต์ขวดเล็กๆที่แกพกใส่ในกระเป๋าเสื้อแกเอามาหยดใส่กับยานเล็กน้อยพร้อมๆกับลายพระเวทกำกับก่อนที่จะนำกำยานที่ผสมแล้วป้ายที่หน้าผากของพี่พจน์ช่างไฟในวินาทีนั้นพี่เขาได้สติลุกขึ้นมาแบบผวาเลยนั่งทำใจอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่พี่เขาจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ลงไปในห้องไฟชั้นใต้ดินคือมันมืดมากเขาได้กลิ่นอับแบบแปลกประหลกและอีกอย่างนึงคือว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนยืนอยู่ใกล้ๆแบบเป็นจำนวนมากแต่เขามองไม่เห็นพี่พจน์เอาไฟฉายส่องไปรอบๆนะครับเพื่อหาแผงไฟในแว็บแรกที่ส่องไปพี่เขาเห็นเลยว่าหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆแผงไฟโบราณสภาพของเธอสีผิวมันช้ำเลือดช้ำหนองดำและก็คล้ำไปทั้งใบหน้าและก็แผลที่พุพองที่มันมีน้ำหนองทะลักออกมาเป็นทางแล้วก็แห้งกลังแบบติดเป็นคราบอยู่ทั้งใบหน้าเลยดวงตาเป็นสีขาวขุ่นที่ไหลออกมามันเป็นเลือดแห้งๆที่เป็นคราบไหลลงมาอาบแก้มจนถึงปลายคางพี่พจน์ช่างไฟไปทำไฟมาทั่วไทยนะครับบอกไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลยพี่เขาตกใจผวาถอยหลังไป 2-3 ก้าวแต่ว่าคนที่ลงไปด้วยน้องคอครับพนักงานต้อนรับที่ลงไปด้วยถามพี่เขาว่าพี่เห็นอะไรเหรอคะถึงได้ตกใจพี่พจน์ช่างไฟยืนนิ่งเรียกสติกลับมาแล้วก็ส่องไฟไปที่แผงไฟโบราณนั้นอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันมีแต่แผงไฟเก่าๆที่มีคัทเอาท์อยู่3 อันกับฟิลเพียงตัวเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยพี่พจน์ช่างไฟเขาไม่เห็นหญิงคนนั้นอีกแล้วพี่เขาก็เลยรีบเดินเข้าไปดูที่แผงไฟเก่าๆอันนั้นแหละพี่พจน์จัดการซ่อมโดยการเปลี่ยนตะกั่วที่คัทเอาท์สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะทั้ง3 อันเพียงเท่านี้มันก็เรียบร้อยและเมื่อพี่เขาสับคัทเอาท์อันสุดท้ายลงเข้าที่หลอดไฟก็ส่องสว่างขึ้นมาเลยซึ่งภายในห้องนะครับมันมีหลอดไฟดวงเล็กๆที่ห้อยอยู่เพื่อส่องนำทางเวลาที่จะมีคนเดินเข้าไปที่ห้องไฟห้องนั้นซึ่งมันก็ให้แสงสว่างมากพอที่จะมองเห็นรอบๆได้อย่างชัดเจนว่าห้องเนี้ยมันมีเป็นกำแพงอิฐนะครับเป็นกำแพงอิฐแบบโบราณเลยไม่มีช่องลมหรือว่าหน้าต่างเพื่อระบายอากาศออกเลยแต่เมื่อแสงไฟสว่างขึ้นพี่เขากลับเห็นว่ามันมีศพคนตายนอนอยู่ในนั้นเต็มไปหมดมีทั้งชายทั้งหญิงคือนอนซ้อนๆทับกันอยู่แบบหลายชั้นมากเรียงกันเป็นชั้นๆอย่างเป็นระเบียบมีหลายแถวมากซึ่งอยู่ภายในห้องนั้นแบบอัดแน่นไปหมดเลยพี่พจน์ช่างไฟของเราแบบสะดุ้งสุดตัวไปชนกำแพงแผงไฟนั่นเลยและร้องออกมาเสียงลั่นด้วยความหวาดกลัวจนทำให้ศพที่อยู่บนสุดเหลือบไปทุกแถวลุกขึ้นนั่งพ
ร้อมกับหันมามองที่พี่พศช่างไฟของเราทั้งศพผู้หญิงและศพผู้ชายมีสภาพเดียวกันคือสีผิวช้ำเลือดช้ำหนองผอมแห้งจนหนังติดกระดูกดวงตาสีขาวขุ่นไม่มีตาดำมีแบบผุพองเป็นตุ่มๆอยู่เต็มล่างที่ปลายตุ่มนั้นมีทั้งคราบเลือดและก็คราบน้ำหนองที่แห้งกลางเปอะไปทั่วทั้งล่างเลยแล้วก็ยกแขนขวาขึ้นมาพร้อมๆกันพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าช่วยด้วยพี่พศช่างไฟแบบหนีสุดชีวิตน่ะขึ้นหนีแบบสุดกำลังเท่าที่พี่เขาจะวิ่งได้และเมื่อพี่พศช่างไฟเล่าจบปุ๊บไฟก็เกิดตกขึ้นมาในวินาทีนั้นเลยซึ่งมันมาพร้อมกับเสียงพูดของคนนับสิบคนเลยพูดขึ้นมาพร้อมๆกันว่าช่วยด้วยไฟดับเพียงแค่2 วินาทีเพียงเท่านั้นก็ต่างคนต่างวิ่งหนีกระจุยกระเจิงกระจายแล้วครับเข้าห้องของใครของมันกันเลยแต่ผมกับอาจารย์เดินตามขึ้นไปแบบชิวๆก็เพราะว่ามันแค่ชั้นเดียวแค่นั้นเองแล้วมันก็เป็นบันไดเล็กๆที่อาจารย์เดินได้สบายไม่ต้องออกแรงเยอะแต่พอผมเข้าไปในห้องปุ๊บคุณลองนับ1 ถึง 10ดูสิครับเพียงแค่นั้นจริงๆเสียงร้องลั่นของทุกห้องก็ดังขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายจากนั้นภาพที่เห็นในตอนนั้นคือทุกคนมารวมตัวอัดกันอยู่ที่ห้องผมกับห้องอาจารย์ครบทั้ง24คนเลยไม่มีขาดไม่มีเกินแล้วก็ต่างคนต่างมาก็คุยกันพยายามคุยกันแข่งกันเสียงลั่นเลยจนผมทนไม่ไหวลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าทุกคนครับเงียบคือเสียงลั่นออกมาเลยทุกคนคงได้สตินั่งกันนิ่งแล้วก็เงียบกันไปเลยและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าเราคงต้องใช้ค่ายกลกันแล้วแหละผมเนี่ยนั่งก้มหน้าและคิดในใจว่าคงไม่ใช่ค่ายกล7 ดาวในมังกรหยกนะครับอาจารย์คือถ้าใครเขาได้ยินเขาว่าคงจะหมดศรัทธากันแน่ๆแล้วอาจารย์ก็ลุกขึ้นพร้อมกับเอามีดหมอออกมาถือไว้ด้วยมือข้างขวาแล้วก็ใช้ปลายมีดอันแหลมคมนะครับผมกรีดลงที่ปลายนิ้วชี้ด้านซ้ายแล้วอาจารย์ก็เดินไปที่หน้าประตูห้องเลยแล้วก็เขียนเป็นยันมหาอุดด้วยเลือดของตนเองผมเห็นแล้วก็ตกใจนะครับคือผมไม่เคยเห็นอาจารย์ทำอย่างนี้มาก่อนเลยตั้งแต่รับขันครูเป็นศิษย์อาจารย์กันมาผมได้คิดในใจนะว่าครั้งเนี่ยเราต้องเจอศึกหนักกันแน่ๆและอาจารย์ก็บอกให้ผมไปเอากระเป๋าอีกใบนะครับออกมาแล้วก็เปิดเอาของออกให้อาจารย์หน่อยในนั้นมันก็คือน้ำมนต์นะครับผมบรรจุขวดพร้อมใช้เลยขนาด 1.2 ลิตรแกเอามา4 ขวดพร้อมกับขันใส่น้ำมนต์แล้วก็ตอกก็คือไม้พรมน้ำมนต์คือมากันแบบครบชุดเลยนะครับจากนั้นผมก็จัดการเทน้ำมนต์ลงขันของอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะใช้นิ้วที่เป็นแผลบนปลายนิ้วชี้ด้านซ้ายออกมาบีบเอาเลือดเพียงเล็กน้อยนะครับให้หยดลงในขันน้ำมนต์พร้อมๆกับไล่พระเวทกำกับโดยพระเวท4 คำเพียงเท่านั้นเสียงที่เปล่งออกมาถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้เปล่งเสียงออกมาดังมากมายอะไรแต่มันเต็มไปด้วยพลังอันมหาศาลขนาดพี่โน้ตช่างฉากที่อยู่ด้านนอกสุดเกือบจะติดประตูเลยยังรับรู้ถึงพลังอันมหาศาลที่ทรงพลังจนทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวเลยจากนั้นอาจารย์ก็ไล่พระเวทกำกับอีกครั้งตอนที่พรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนและอาจารย์ก็พูดกันว่านี่ใจคอจะอยู่กันอย่างนี้ทั้งคืนเลยเหรอทุกคนเลยนะครับไม่เว้นกระทั่งพี่วิรัตพยักหน้าโดยพร้อมเพรียงกันอีกแล้วอยู่ๆไฟก็ดับวูบอีกครั้งนี่มันไม่ได้แค่ไฟดับเพราะมันมีเสียงของคนจำนวนมากเลยครับนั่งคุยกันเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังลั่นขึ้นมาจากภายนอกอยู่รอบๆทิศทางของห้องกันเลยตอนนั้นมันมืดมากผมมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่อาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างๆผมและเงาดำๆของน้องๆในบริษัทที่ต่างกระวนกระวายลุกลี้ลุกลนอะไรกันไปหมดก็ไม่รู้เสียงคุยกันดังอยู่เพียงไม่กี่นาทีจากนั้นก็เงียบไปแต่เสียงที่มาแทนนั้นมันกลายเป็นเสียงทุบครับคือรีสอร์ทเนี่ยชั้น2สร้างจากไม้ทั้งหมดเลยตกแต่งแบบวินเทจมันเหมือนของจริงมากๆเลยนะแล้วเสียงทุบก็คือว่าเหมือนมีคนกำมัดแล้วก็ทุบที่กำแพงห้องทั้ง4 ด้านที่พื้นไม้ที่พวกเรานั่งรวมตัวกันอยู่ก็สามารถรับรู้ได้เลยว่ามีคนใช้กำปั้นทุบอยู่ในขณะนั้นยิงหน้าต่างบานเกล็ดด้วยแล้วเสียงมันดังกว่าจุดอื่นเลยแล้วเสียงทุบมันก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจานก็ไปหยิบเอาที่พรมน้ำมนต์ที่ทำจากตอกอันนั้นแหละครับขึ้นมาประนมไว้ที่มือพร้อมกับลายประเวทยิ่งท่องใกล้จบเท่าไหร่เสียงทุบก็ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้นเพราะอาจารย์ท่องพระเวทจบกำตอกที่พรมน้ำมนต์ด้วยมือขวาเอาไว้อย่างแน่นเลยจากนั้นก็ฟาดตอกพรมน้ำมนต์โดยใช้ตรงก้นด้ามจับนะครับกระแทกลงพื้น3 ครั้งถึงอาจารย์จะไม่ได้กระแทกลงไปแรงนะครับแต่ในทุกครั้งผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแบบมหาศาลมันกระจายออกไปทั่วทิศทั่วทางแบบไปทั้งตึกเลยก็ว่าได้แล้วไฟก็สว่างขึ้นอีกครั้งพร้อมกับทุกสิ่ง
ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมทุกคนเขาเฮกันเสียงลั่นเลยอยู่ๆมันก็มีเสียงเคาะดังขึ้นที่หน้าประตูห้องอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทุกคนเงียบแบบว่าแทบจะไม่หายใจคืออยู่ท่าไหนค้างท่านั้นกันเลยในวิธีที่ได้ยินเสียงเคาะประตูมันก็ค่อยๆเปิดออกซึ่งที่ช็อกมากกว่านั้นคือว่ามันมีคนก้าวเข้ามาผมกับอาจารย์เนี่ยมองที่หน้าประตูแบบว่าตามไม่กระพริบกันเลยคือผมคิดในใจนะครับว่าถ้ามันสามารถผ่านพระเวทอาจารย์มาได้อย่างง่ายได้ขนาดนั้นผมกับอาจารย์จะทำยังไงกันดีทุกคนร้องด้วยความหวาดกลัวเสียงลั่นตอนที่เห็นว่าเป็นผู้ชายหนุ่มแต่งกายในชุดลำลองชายหาดผมจำได้แม่นเลยว่านี่มันคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์เควินคายนี่นาผมว่ากะว่าจะจัดสักชุดหนึ่งนะถ้าผมมีเวลาไปช็อปกับเขาบ้างแต่พอเสียงร้องด้วยความตกใจสงบลงมันมีเสียงดีเลย์มาสุดท้ายเลยมันดังกว่าใครเพื่อนเลยนะมันดังว่าพี่น็อตและเสียงนั้นก็เป็นเสียงของน้องก้อยของเรานั่นเองในระหว่างทุกคนกำลังงงในการปรากฏตัวของน็อตอาจารย์ก็มีอาการเหมือนกับว่าอ่อนกำลังลงผมยอมรับนะครับว่าผมตกใจผมรีบถามอาจารย์ทันทีเลยว่าอาจารย์ครับเป็นอะไรมากหรือเปล่าผมบอกเลยว่าผมเป็นห่วงอาจารย์มากที่สุดเลยในตอนนั้นอาจารย์นั่งก้มหน้าอยู่และอาจารย์ก็สูดหายใจเข้าเต็มปอดก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดกับผมว่าหิวข้าวตั้งแต่บ่ายยังไม่ได้กินอะไรเลยคือทุกคนต่างร้องว่าเฮ้อตามกันเลยน็อตทุกคนจ้องแบบชนิดที่เรียกว่ากินเลือดกินเนื้อกันได้เลยยิ่งกว่าผู้ต้องหาโดนสอบซะอีกคือกำลังจะคุยกันนะครับทุกคนกำลังเริ่มจะสอบถามน็อตแล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นมาอีกว่าเห็นทีเราจะต้องลงไปข้างล่างกันแล้วล่ะทุกคนต่างหันมองดูรอบตัวด้วยความหวาดกลัวเลยเพราะตอนนั้นมันมีเสียงหมาหอนแบบลอยมาเบาๆให้ได้ยินกันบางๆพี่นัทถามอาจารย์เลยว่ามีอะไรเหรอครับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็หันไปตอบพี่นัททันทีเลยว่าฉันร้อนอยู่ข้างบนนั้นเยอะแยะอึดอัดไม่อึดอัดกันบ้างหรือไงเต็มห้องไปหมดเนี่ยจริงของอาจารย์นะจากนั้นอาจารย์ก็นำทีมเดินหน้าลงมาข้างล่างเนี่ยตรงห้องโถงกลางที่เราจะจัดปาร์ตี้กันคืนนี้นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้ผมกับทุกคนไม่เห็นพนักงานของรีสอร์ทเลยแม้แต่คนเดียวมันทั้งเงียบแล้วก็เย็นแบบเย็นเฉียบเลยคือมันไม่ได้เย็นเพราะว่าลมทะเลนะครับแต่มันเย็นหมายความว่าเราอยู่ในห้องแอร์กันมากกว่าพอลงมากันครบอาจารย์ก็บอกให้ตั้งค่ายคนกันเลยแล้วตอนนั้นผมก็รู้สึกปวดหัวจี๊ดขึ้นมาอย่างแรงจนผมไม่สามารถจะถือขันน้ำมนต์ได้มันจะวูบหน้ามืดซะให้ได้อย่างเดียวอาจารย์ก็บอกเลยให้ผมไปพักในใจคิดอย่างเดียวคืออยากจะช่วยอาจารย์ตั้งค่ายก่อนไม่ใช่ครับคือล้อมสายสิญจน์ให้เสร็จเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยที่ทำได้แต่แล้วก็มีคนอาสาช่วยอาจารย์มีพี่อั๋นเวทีแล้วก็คอนวอยพี่โน้ตช่างฉากพี่พศช่างไฟคนดีคนเดิมพร้อมด้วยคนขับรถตู้ทั้ง3นัดเอชาทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่อดีตนะครับเป็นเด็กวัดศิษย์มีครูกันทั้งนั้นมาช่วยอาจารย์ขึงสายสิญจน์แล้วคนที่เหลือก็จับกลุ่มนั่งเมากันนั่งเล่าในสิ่งทุกคนได้เจอมาก่อนที่จะมารวมตัวกันที่ห้องอาจารย์กับผมนั่นแหละคือเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันมากๆมันเริ่มที่เปิ้ลมนุษย์ป้ากับฝนแม่เจ้าระเบียบคือทั้ง2คนเนี่ยพอกลับเข้าห้องไปแล้วนะครับผมก็นั่งกันบนเตียงแล้วก็เมามอยกันไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะในเรื่องราวที่เพิ่งจะเกิดขึ้นและที่กำแพงด้านซ้ายมือนะครับมันมีโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นกระจกขนาดใหญ่แบบโบราณเลยเปิ้ลก็บอกว่าตอนคุยกันไปคุยกันมาอยู่ดีๆครับหน้าของฝนที่เห็นในกระจกก็เริ่มมีจุดแดงๆผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็เริ่มมีเลือดค่อยๆทะลักออกจากจุดแดงๆซึ่งฝนเองก็บอกว่าเธอก็เห็นที่หน้าเปิ้ลเป็นอย่างนี้เหมือนกันเลยฝนเธอตกใจมากยิ่งมองหน้าเปิ้ลยิ่งมีจุดแดงๆแล้วก็เลือดไหลออกมาเยอะขึ้นและทั้ง2คนก็ค่อยๆหันหน้ามาหากันคือมองหน้ากันปรากฏว่าเธอทั้ง2คนต่างก็เห็นว่าหน้าจริงๆของเธอทั้ง2คนเป็นอย่างในกระจกเลยคือมีทั้งปุ่มปูดโปนขึ้นแบบเป็นคางคกเลยครับแล้วก็เลือดออกต่างคนต่างร้องกรี๊ดแล้วก็วิ่งมาที่ห้องอาจารย์จบแล้วครับแล้วที่เหลือคือได้ยินเสียงของทั้ง2คนคือฝนกับเปิ้ลร้องขึ้นมาแบบตกใจทุกคนไม่สนอะไรแล้วก็เลยรีบวิ่งมาที่ห้องอาจารย์ก่อนนี่มันขาดสติกันไปหมดแล้วนะเนี่ยจากการที่ผมได้พักนะครับทำให้ผมได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเกี่ยวกันได้น็อตไม่ใช่ชายลึกลับอีกต่อไปพวกเขาได้เล่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้ให้ทุกคนได้ฟังจุดเริ่มต้นของบ้านหลังเนี่ยมันเริ่มต้นที่ว่าบ้านหลังเนี่ยเจ้าของเดิมเป็นชนชั้นเจ้านายที่มาจากพระนครที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับแต่ว่า
ว่าอยู่ในสมัยรัชกาลที่5หลังจากที่คฤหาสน์หลังนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยชนชั้นเจ้านายก็อพยพกันมาอยู่ดีกว่าเต็มคฤหาสน์หลังนี้กันไปหมดอยู่ได้สักประมาณสัก3 เดือนกว่ามันก็มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นคือบรรดาเหล่าไพร่เกิดล้มป่วยกันระนาวมันมีอาการที่เป็นไข้แล้วก็เกิดตุ่มหนองพุพองขึ้นทั้งตัวเพียงไม่กี่วันบ่าวไพร่ก็ล้มตายเป็นจำนวนมากไม่เว้นแม้กระทั่งชนชั้นเจ้านายที่เป็นเจ้าของเรือนหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ถูกปิดตายต่อมาก็เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คืออหิวาตกโรคซึ่งทำให้ผู้คนเจ็บป่วยและก็ล้มตายเป็นจำนวนมากด้วยอาการท้องร่วงและก็อาเจียนอย่างรุนแรงจนทำให้ผู้ที่ป่วยนั้นขาดน้ำและเสียชีวิตในที่สุดซึ่งการระบาดของโรคในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากหลวงได้ใช้วิธีทำลายศพเพื่อการยับยั้งโรคแต่ว่าจำนวนศพมันมีเยอะมากเกินไปจนเผาไม่ทันทางหลวงก็เลยให้ขุดบ่อขึ้นมาบริเวณตรงหน้ารีสอร์ทนี่แหละที่เป็นสนามหญ้าโล่งๆนั่นแหละเป็นบ่อขนาดใหญ่แล้วนำศพผู้ที่เสียชีวิตจากอหิวาตกโรคมาทิ้งไว้ที่นี่เพื่อรอการฝังกลบซึ่งเรื่องราวที่น็อตเล่าอยู่นั้นมันตรงกับภาพที่มันเข้ามาในหัวผมแทบจะตรงกันทุกภาพเลยและที่แตกต่างกันมันมีแค่นิดเดียวก็คือว่าศพที่กองอยู่มันมีฝูงแร้งลงมาจิกศพกินตับไตไส้พุงลูกตาของศพกันอย่างอิ่มหมีพีมันกันเลยทั้งฝูงและการที่น็อตได้รับรู้เรื่องราวของคฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นเพราะว่าคฤหาสน์หลังนี้เป็นของเขาซึ่งเขาได้มรดกตกทอดจากพ่อเขามาอีกทีหนึ่งและเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาซื้อคฤหาสน์หลังนี้มาจากใครซึ่งการได้มาของคฤหาสน์หลังนี้มันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเนื่องจากพ่อของน็อตได้นำเงินทั้งหมดที่เขามีเพื่อใช้ในการปรับปรุงและก็รีโนเวทคฤหาสน์หลังนี้ให้กลายเป็นโรงแรมในระดับ5 ดาวและการปรับปรุงรีโนเวทนั้นก็ล่าช้าไปมากเป็นเพราะว่ามีคนงานเสียชีวิตแบบแปลกๆรายแรกคืออยู่ดีๆก็กระโดดลงมาจากหลังคาของคฤหาสน์หลังนั้นตกลงมาหัวกระแทกกับพื้นปูนแข็งๆกะโหลกแตกสมองกระจายนอนจมกองเลือดอยู่ตรงหน้าฟอนต์บันไดทางขึ้นตรงนั้นนั่นแหละครับคือรายที่2อันนี้ผมว่ามันหนักนะเพราะน็อตบอกว่าศพคนงานอยู่ดีก็นอนตายอยู่ในแคมป์นั่นแหละแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาเก็บศพคอของคนงานมันห้อยต่องแต่งมันหมุนได้360องศาเลยคือนอนเฉยๆแล้วคอหักตายถึงแม้ว่าการปรับปรุงรีโนเวทจะล่าช้าออกไปแต่พ่อของน็อตก็ยังคงผลักดันให้โรงแรมแห่งนี้เปิดให้บริการได้แต่แล้วมันก็มีความหลอนที่เกิดขึ้นกับแขกที่เข้ามาพักในแต่ละคืนตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการมันเริ่มต้นที่ว่าขณะที่แขกกำลังนอนหลับอยู่เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนว่ามีคนมายืนจ้องเธออยู่และเมื่อเธอค่อยๆลืมตาขึ้นมาเธอเห็นเงาดำๆเป็นร่างของผู้หญิงแน่ๆยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเธอตกใจเธอก็รีบเปิดโคมไฟหัวเตียงขึ้นมาและภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเธอที่ปลายเตียงก็คือเป็นหญิงผิวสีช้ำเลือดช้ำหนองแต่ทั้งตัวนั้นมันมีปุ่มสีแดงๆตะปุ่มตะป่ำเต็มไปทั้งตัวโดยที่ปลายของปุ่มมันมีเลือดทะลักออกมาแล้วก็น้ำหนองทะลักออกมาเป็นคราบแบบเยิ้มไปทั้งตัวรายที่2เป็น2สามีภรรยาเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆเลยก็นั่งชมวิวอยู่ที่ระเบียงคือวิวมันจะเห็นสวนนะครับและข้างหน้าไปมันจะเป็นทะเลนั่งจิบไวน์กันไปอยู่ได้สักพักหนึ่งได้ยินเสียงของหมาหอนหมาเป็น10ตัวเลยหอนพร้อมกันซึ่งอันนั้นก็ทำให้ทั้ง2คนหลอนกันแล้วแต่มันยังไม่จบเพราะความหลอนมันอยู่ตรงที่ว่าทั้ง2คนเห็นเลยว่ามีคนเป็นคนยุคโบราณแน่ๆเพราะว่าชายไม่ใส่เสื้อแล้วก็นุ่งเป็นแบบกางเกงขากล้วย3 ส่วนสีน้ำตาลมอมีผ้าขาวม้าพาดบ่าและก็มาพร้อมด้วยผู้หญิงที่ใส่จุงกระเบนสีน้ำตาลแล้วก็เหน็บใจพวกสีน้ำตาลเหมือนกัน2คนนั้นบอกว่าเป็น10ประมาณ40หรือ50คนมันเยอะมากเงยหน้าขึ้นมามองมาที่ชายหญิงคู่นั้น
และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกค้ามาใช้บริการน้อยลงจนไม่สามารถจะดำเนินกิจการต่อไปได้นั่นก็เลยทำให้พ่อของน็อตน่ะเขาเกิดภาวะขาดสภาพคล่องของเงินอย่างรุนแรงมากและนั่นก็เป็นสาเหตุที่น็อตต้องออกจากโรงเรียนและเดินทางไปกับพ่อเพื่อไปช่วยพ่อทำงานที่ต่างประเทศจึงทำให้น็อตกับก้อยไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยน็อตบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าการที่เพื่อนของเขาชวนเขามาลงทุนทำรีสอร์ทที่เมืองไทยครั้งนี้รีสอร์ทแห่งนั้นมันอยู่ห่างจากโรงแรมของพ่อเขาเพียงแค่400 เมตรเองแล้วก้อยก็พูดว่าถ้าเราขับตรงมาบนถนนที่มันตรงลงไปหาดมันจะมีถนนที่ตัดผ่านคือเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วข้ามเนินไปเราจะเจอโรงแรมของน็อตใช่ไหมน็อตตอบทันทีแล้วว่าก็ใช่สิครับทุกสายตาเหลือบไปมองพี่นัทเป็นตาเดียวกันเหมือนกับส่งแสงพิฆาตอะไรบางอย่างไปพี่นัทหันกลับมามองตอนที่กำลังช่วยอาจารย์ขึงยันแล้วก็หันมายิ้มแห้งๆและก็พูดว่าเขาก็ไม่เคยมาและพอทุกคนหันกลับมาเจ้าก้อยมันโผล่พรวดมันนั่งข้างๆเจ้าน็อตคือนั่งจับมือกันเลยมันมาได้ไงแล้วมันก็พูดว่าแล้วพี่รู้ได้ไงว่าหนูอยู่นี่หนูกลัวน้องสาวกูเรื่องผู้ไม่เคยเบาหลังจากนั้นมันก็มีพลังงานความเย็นแบบก้อนใหญ่มากคือตอนที่นั่งอยู่นะครับคืออากาศมันก็ร้อนนะถึงแม้เราจะรู้สึกเย็นๆก็ตามคือมันมีเหงื่อที่ออกจากผิวหนังมาแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีก้อนพลังงานความเย็นขนาดใหญ่วิ่งเลยผ่านผมไปเพียงเสี้ยววินาทีที่ไอเย็นมันผ่านผมไปเท่านั้นเสียงฟ้าร้องมันก็ลั่นขึ้นมาผมลุกขึ้นเพื่อยืนมองหาอาจารย์ในขณะที่ทุกคนกำลังกอดกันด้วยความหวาดกลัวแต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันกลายเป็นฝูงซากศพที่มันมากมายเกินกว่าที่ผมจะนับได้และสภาพศพมันก็มี2รูปแบบที่เดินปะปนกันมาคือสภาพแรกเป็นสภาพของคนที่มีปุ่มพุพองทั้งตัวผิวหนังเนี่ยสีม่วงออกคล้ำถึงขนาดดำเลยแต่เลือดนะครับมันชโลมไปทั้งตัวมาพร้อมกับน้ำหนองที่ไหลออกมาเป็นคราบส่วนแบบที่2เป็นแบบผอมจนหนังหุ้มกระดูกผมรีบวิ่งเข้าไปพร้อมกับแบกเอาขันน้ำมนต์ไปด้วยไปนั่งยองๆอยู่ข้างๆอาจารย์ที่กำลังยืนร่ายประเวทอยู่โดยมีมีดหมออยู่ในมือแล้วผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังจอกน่าสงสารอาจารย์คงจะหิวข้าวจริงๆและเมื่ออาจารย์ไล่พระเวทจบก็ใช้มือขวากำมีดหมอไว้แน่นก่อนที่จะปักมีดหมอลงกับพื้นพร้อมกับไล่บทขออำนวยพรจากพระแม่ธรณีและในวิธีที่อาจารย์ไล่จบก็มีลมพัดกระโชกเข้ามาอย่างแรงจนทำให้ร่างของผีเหล่านั้นมันกลายเป็นเพียงผงเท่าธุลีดินกองลงไปอยู่กับพื้นแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านั้นสิครับเพราะว่ามันมีเสียงกรี๊ดกันลั่นเลยที่ดังมาจากข้างหลังก็คือเสียงของกลุ่มน้องๆทีมงานผมนั่นเองและสาเหตุที่ร้องกันลั่นกันเพราะว่ามันมีซากศพที่ตกลงมาจากหลังคาคือมันมีมุมของเพดานอยู่นะครับคือผมมองเข้าไปผมมองไม่เห็นว่ามันล่วงลงมาจากไหนแต่ที่รู้คือว่ามันเป็นศพที่ตายจากอหิวาตกโรคที่มันผอมแห้งแบบหนังหุ้มกระดูกผิวหนังสีดำสนิทเลยกับศพของคนที่ตายด้วยไข้ทรพิษที่มันจะมีปุ่มขึ้นทั้งตัวตะปุ่มตะป่ำมีน้ำเลือดน้ำหนองเยิ้มอยู่เต็มเลยสภาพผิวเหมือนคางคกล่วงลงมาแบบเยอะมากมันนับไม่ถ้วนเลยและที่สำคัญการที่มันล่วงลงมามันดันไปเกี่ยวหรือว่าไปล้างเอาสายสิญจน์ที่อาจารย์กับพวกพี่ๆเขาได้ไปขึงเอาไว้ที่ฝ้าของโถงกลางที่เพิ่งทำเสร็จกันเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับพอสายสิญจน์ขาดลงจำนวนศพที่ล่วงลงมาก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแต่ไอ้ศพที่หล่นลงมาท้ายๆเนี่ยมันไม่ได้หล่นลงมานอนนิ่งๆครับมันค่อยๆคลานแล้วก็เหมือนกับว่าลุกขึ้นยืนออกมาจากกองซากศพที่อยู่ตรงห้องโถงกลางตรงนั้นและพวกมันก็ค่อยๆเดินตามกลุ่มน้องๆของผมที่ตกใจกันขนหัวลุกวิ่งแตกกระจายกันไปคนละที่คนละทางนั่นนะครับแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเดินตามกันไปแล้วผมก็หันกลับมามองที่อาจารย์ไม่ต้องสังเกตก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าอาจารย์เริ่มอ่อนแรงลงแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังจะหมดแรงซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่าเหมือนกับว่าอาจารย์กำลังจะเป็นลมและตอนนั้นผมเป็นห่วงอาจารย์มากแล้วผมก็สัมผัสถึงความร้อนที่อยู่ตรงหน้าอกมันมาจากเหรียญปู่ที่ผมห้อยติดตัวเอาไว้ผมเอามือกำเหรียญปู่เอาไว้พร้อมกับอธิษฐานหรือว่าขอเลยล่ะบอกว่าปู่ช่วยอาจารย์ด้วยช่วยพวกผมด้วยคือตอนนั้นผม
ผมยืนกำเหรียญปู่แล้วก็หลับตาอยู่คือผมยืนใกล้ๆกับอาจารย์นั่นแหละครับอยู่ๆอาจารย์ก็เอามือข้างขวานะมาจับที่แขนซ้ายผมสะดุ้งเลยนะครับแล้วก็หันกลับไปมองอาจารย์ผมบอกตรงๆเลยนะว่ามือขวาที่มาสัมผัสโดนตัวผมผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่านั่นไม่ใช่อาจารย์แล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าไม่ต้องห่วงลูกหลานกูไม่ทิ้งi.e. ตัวไหนจะมาทำร้ายลูกกูหลานกูไม่ได้อันนี้ใช่เลยครับปู่ลงล่างอาจารย์แล้วแต่สิ่งที่ผมตกใจก็คือว่าผมไม่เคยรู้เลยว่าปู่นะพูดภาษาไทยได้และเหมือนกับว่าปู่จะรู้ว่าผมนินทาท่านในใจก็เลยพูดขึ้นมาว่ากูเป็นเทพกูฟังออกทุกภาษาถ้ากูฟังไม่ออกสิกูไม่ใช่เทพแล้วปู่ในร่างของอาจารย์ก็ค่อยๆก้าวเดินช้าๆคือจะเดินตรงเข้าไปในอาคารนะแล้วก็ก้าวไปได้สักประมาณสัก 2-3 ก้าวนะครับก่อนที่จะหันหลังกลับมามองที่ผมแล้วก็พูดขึ้นว่าขอหมากกินคำหนึ่งผมก็รีบจัดการให้เลยซึ่งในตอนนั้นก่อนที่จะนำหมากใส่ปากเคี้ยวครับปู่ในร่างของอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าสัมภเวสีพวกเนี้ยอยู่กันอย่างสงบไม่ได้ซึ่งในตอนที่ผมยืนอยู่กับปู่ในร่างของอาจารย์ตอนนั้นนะก็ยังมีซากศพที่หล่นลงมาจากหลังคานะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งเห็นอาจารย์กับผมยืนอยู่ตรงใกล้ๆกับปลายชายคาตรงปลายบันไดเลยครับที่ทางออกด้านหน้าเลยพวกมันที่หล่นลงมาและกำลังลุกขึ้นเห็นเป้าหมายใหม่พอหลังจากที่มันค่อยๆลุกขึ้นนะครับก็เดินตรงมาคือเดินตรงมาหาผมกับปู่ที่อยู่ในร่างของอาจารย์ตรงนั้นเลยซึ่งผมก็คิดว่านะครับมันคงจะไม่รู้ชะตากรรมหรือชะตาหัวของพวกมันซะแล้วและหลังจากที่ปู่ในร่างของอาจารย์เคี้ยวหมากไปได้สัก 2-3 ครั้งนะครับผมก็ยกมือขวาขึ้นมาพร้อมกับแบบกำมือหลวมๆและก็เอามาจ่อตรงปากพร้อมกับไล่พระเวทอยู่คู่หนึ่งซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าการไล่พระเวทคือมันต้องใช้การกำหนดจิตสมาธิแล้วก็บารมีรวมกันแต่ว่ากลุ่มซากศพนะสิครับที่ผิวมันเหมือนคางคกเดินได้กับซากศพที่เน่าและสู้ผอมหนังแห้งติดกระดูกมันค่อยๆเดินตรงมาแบบว่าแน่วแน่และมุ่งมั่นกันมากเลยพอปู่ในร่างของอาจารย์ลายพระเวทจบก็หงายกำมือขวาขึ้นและก็ยื่นออกไปข้างหน้าและก็ท่องบทแผ่เมตตาก่อนที่จะแบมือขวาที่ยื่นออกไปตรงนั้นออกมาแล้วที่มือของปู่ในร่างของอาจารย์ก็เหมือนกับว่ามันมีลำแสงของสายฟ้ามันพุ่งออกมาจากฝ่ามือของปู่ในร่างของอาจารย์คือมันออกมาแบบเป็นร้อยสายเลยพุ่งตรงไปยังซากศพทุกตัวคือในตอนนั้นลำแสงมันสว่างมากเหมือนกับว่าเวลาที่เรามองเขาใช้เครื่องเชื่อมเหล็กหรือว่าออกเหล็กนะครับแล้วมันจะมีแสงสว่างแบบจ้ามากจนทำให้ตาของเราดับไปเลยเห็นแต่แสงขาวๆเต็มไปหมดซึ่งผมเห็นอยู่พักหนึ่งมันก็เลยทำให้ผมต้องหลับตาแล้วก็หันหน้าไปทางอื่นและสิ่งที่มาพร้อมๆกับแสงสว่างจ้านั่นก็คือเสียงกรีดร้องของชายและหญิงเป็นร้อยคนเลยที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ทรมานอย่างสุดแสนสาหัสมันกรีดร้องแบบสุดชีวิตเหมือนจะขาดใจซึ่งเสียงนั้นพอมันสงบลงมันก็ดับไปพร้อมกับแสงสว่างจ้าจากมือของปู่ในร่างของอาจารย์ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาแต่ผมก็ยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะครับแต่ผมก็เห็นว่าอาจารย์สุดที่รักของผมลงไปนั่งยองๆแล้วผมก็ได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างก็คือว่ารีสอร์ทที่เรามาพักกันนั่นแหละครับมันกลายสภาพเป็นอาคารเก่าแบบรกร้างทรุดโทรมอย่างหนักคือว่ามันไม่สามารถจะใช้เป็นที่พักอาศัยอะไรได้เลยและที่สำคัญคือมันมีแต่ซากเท่าฐานของศพที่กองอยู่เต็มไปหมดเกือบจะทั่วบริเวณเลยความมืดเข้าปกคลุมคือมันมืดแบบว่ามืดสนิทเลยไม่มีแสงไฟจากอะไรให้ได้เห็นเลยผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปพยุงอาจารย์ในสภาพที่มองไม่เห็นอย่างนั้นแหละครับแต่ตอนที่อาจารย์ลุกขึ้นอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าหมดแล้วนะหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะ
ผมประคองอาจารย์เดินตรงมาตามทางที่มันไม่สามารถจะเรียกได้ว่าทางคือมันมีหญ้าขึ้นรกเหมือนป่ารกแต่หญ้ามันขึ้นสูงจนเกือบถึงหัวเข่าเลยนะครับผมแต่พอสายตาผมชินกับความมืดแล้วผมเห็นรถตู้ของพี่นัทจอดอยู่ห่างไปไม่กี่ก้าวเองผมก็โฉกคิดขึ้นมาเลยว่าแล้วทุกคนหายไปไหนกันหมดหรือว่านี่หนีเตลิดกันไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหนือพวกเขาหรือเปล่านะแต่อย่างแรกที่ต้องทำก็คือว่าพาอาจารย์ออกจากจุดตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยพวกนั้นใหม่ก็ได้ผมขับรถตู้ของพี่นัทซึ่งตามเคยครับพี่นัทไม่ชอบเอากุญแจไปด้วยคือเสียบคารถไว้อย่างนั้นแหละและผมก็บอกขอเลยว่าผมขับรถเกียร์กระปุกไม่ค่อยคล่องกับเขาหรอกครับขับแบบโกบเลยครับกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ไม่เคยขับรถตู้มาก่อนซะด้วยคือเอาเป็นว่าผมขับรถตู้แบบทุลักทุเลเลยออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นพอขึ้นเนินเล็กๆนะครับตรงทางแยกนั่นแหละครับตอนที่ออกมาจากจุดตรงนั้นพอมันพ้นเนินขึ้นมาเอาง่ายๆเนินตรงที่พี่นัทเขาเลี้ยวผิดนั่นแหละครับผมมองมาทางด้านขวาผมได้เห็นแสงไฟแห่งความเจริญมันสว่างสวัยอยู่ที่อาคารแบบเมดิเตอร์เรเนียน3 ชั้นเลยนะนั่นต้องเป็นรีสอร์ทเป้าหมายของเราแน่ๆผมรีบขับเข้าไปอย่างทุลักทุเลเหมือนเดิมนะครับผมกระโดดเป็นกบเลยกระตกไปกระตกมาพอผมกับอาจารย์ลงจากรถก็มีพนักงานต้อนรับผมกรูกันมารับผมกับอาจารย์แล้วก็พาไปที่ห้องอาหารผมกับอาจารย์ก็ทำหน้างงๆกันนะแล้วความจริงก็ปรากฏขึ้นเมื่อผมกับอาจารย์เปิดประตูเข้าไปในห้องอาหารนั้นแหละครับคือคณะของเราอยู่ที่นั่นกันครบทุกคนเลยอันนี้ผมงงมากงงในงงเลยไม่อยู่ธรรมดานะครับอยู่กันแบบเปรมปรีดามากเลยครับอาหารเต็มโต๊ะกินข้าวกันแบบอิ่มหมีพี่มันเครื่องดื่มมากันจัดเต็มแต่แล้วแอนกับพิมพ์ก็มาสรุปให้ผมฟังว่าตอนที่ซากศพหล่นลงมานั้นในตอนแรกเลยพวกน้องๆทั้งหมดก็วิ่งหนีกันอย่างสุดกำลังและก็ไร้สติอย่างเต็มที่แต่แล้วน็อตก็เรียกสติทุกคนด้วยการตะโกนมาบอกกับพวกน้องๆทุกคนว่าให้วิ่งตรงไปที่หาดพอถึงหาดแล้วให้เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งตรงไปอีกไม่ไกลจะเห็นรีสอร์ทที่เปิดไฟอยู่แล้วพวกเราก็ทำตามที่น็อตบอกแล้วพวกเราก็เลยได้มาอยู่ที่นี่กันอย่างปลอดภัยกันทุกคนพอพิมพ์กับแอนเล่าจบผมก็ได้ยินเสียงอะไรเหมือนก็แก้อยู่ข้างๆผมแหละพอหันไปดูอาจารย์สิครับนั่งกินข้าวอย่างไม่สนใจอะไรแล้วอาหารมาเต็มซีฟู้ดมาหนักกินกระหน่ำนี่ใจคอไม่คิดจะเรียกกันบ้างเลยหรือยังไง EP ที่77รีสอร์ทหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้สักประมาณ6 เดือนก้อยก็มาลาออกเพื่อไปแต่งงานกับน็อตและก็ไปใช้ชีวิตอันเรียบง่ายที่ต่างประเทศและก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ในเวลาที่ทุกคนได้มีโอกาสเจอกันก็ต้องพูดถึงเหตุการณ์ที่ได้มีการผจญภัยกับผีที่รีสอร์ทแห่งนี้กันอยู่เสมอเลยผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพวกผีเหล่านี้ถึงได้ต้องทำอย่างนั้นด้วยอาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่วิญญาณที่ตายไปแล้วไม่ได้มีการทำพิธีเผาหรือว่าสวดส่งวิญญาณนั้นก็จะคงวนเวียนอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้ไม่มีคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้วิญญาณเหล่านี้ก็ต้องออกมาปรากฏตัวให้เห็นหรือออกมาสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนให้ได้เห็นพอเมื่อผู้คนได้เห็นก็จะนำของมาเส้นไหว้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ทำให้พวกวิญญาณเหล่านั้นทำไปเพื่อให้ได้กุศลผลบุญหรือเครื่องเส้นซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะช่วยบรรเทาความหิวโหยและช่วยให้พ้นทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงสั้นๆก็ยังดีจบซีซั่นที่1โปรดติดตามออคัสสตอรี่ซีซั่นที่2นะครับเร็วๆนี้และยังสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ออคัสสตอรี่ Facebook หรือเพจออคัสสตอรี่ได้นะครับอย่าลืมถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่าหลับฟังคนเดียวและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอุปการะและสนับสนุนติดตามเรามาเราไม่ได้หายไปไหนนะครับรอซีซั่นที่2กับความแปลกใหม่ของ All Cast Story สำหรับซีซั่นนี้สวัสดีครับ